ครับสวัสดีครับวันนี้ผมมาที่ร้าน Rainforest Café บรรยากาศร่มรื่นมากมันอยู่กลางป่าเลยต้นไม้เยอะมากมีลูกอะไรด้วยนะดูดิเปลื้อเลยวิวสวยมากอันนี้เดินไปได้ครับไม่ได้ต้นไม้เยอะมากร่มรื่นดีนะตรงนู้นมีน้ำตกเนี่ยทำเป็นคลองน้ำไหลผ่านนะเจ๋งนะสวยมากนี้มีน้ำตกตรงนี้ด้วยนะดูดิตกทำสวยทำเหมือนธรรมชาติร่มรื่นดีนะปลูกต้นไม้ไว้เยอะมากข้างหลังนี่เป็นอะไรเป็นคลองน้ำเนาะแต่ว่ามันไม่มีน้ำไหลต้นนี้มันเลื้อยขึ้นต้นไม้ได้ด้วยนะธรรมชาติดี
นี่เขาเรียกต้นอะไรพันแต่กับต้นไม้เนี่ยท่าดีนะธรรมชาติสวยงามมากต้นอะไรเลื้อยไปกับต้นไม้ลูกนี้มีต้นนี้มีลูกอยู่ลูกเดียวลูกใหญ่มากต้นนี้ดอกสวยมากต้นอะไรดอกสีแดงนี่เอาตะกร้ามันมัดไว้ให้มันพันต้นไม้อะสวยมากไปนั่งตรงน้ำตกนะจากสวนแบบเนี้ยที่บ้านนะโคตรเป็นธรรมชาติเราจะไปนั่งคนไปนั่งหรอนั่งนี่ก็ได้